กระทรวงการคลังขบวนรถที่13กรุงเทพมหานครที่เวลา17:05 น.กำลังจะได้ในชานชาลาที่4สถานีกรุงเทพกับคุณค่ะโดยสารไปกับขบวนรถไฟฟรีเพื่อประชาชนผู้โดยสารกรุณากับประชาชนของท่านติดต่อขอรับตัวโดยสารก่อนขึ้นขบวนรถด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
17:25 นาทีสำหรับในวันนี้ขบวนรถมีความจำเป็นต้องออกจากสถานีกรุงเทพล่าช้าจากปัตตานีเล็กน้อยค่ะอีกสักครู่ขณะเจ้าหน้าที่ทางขบวนรถเทียบแล้วจะรับขบวนรถ